สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเอกเจ็ตกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับแอป w i n l a t e r เปลี่ยนมือถือเป็น PC เล่นเกม Windows ได้ทุกที่ครับจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่เริ่มต้นปีนะครับเราก็อยากจะมาแนะนำนะครับผมสิ่งดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็มีแอปพลิเคชันนะครับที่เราติดกันตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วมั้งว่าสัญญาว่าจะมีคลิปนี้เกิดขึ้นนะครับเราก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถือโอกาสเป็นต้นปีด้วยละกันนะครับผมแอปนี้มีชื่อว่า w i n l a t e r ครับ w i n l a t e r นะครับคือแอปพลิเคชันนะครับที่ช่วยจำลองระบบปฏิบัติการ Windows นะครับบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต Android ได้นะครับโดยใช้เทคโนโลยี WINE หรือ Y นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือ Open Source สำหรับรันแอป Windows บนระบบปฏิบัติการอื่นนะครับผมแล้วก็ DXVK นะครับเครื่องมือที่ช่วยแปลง DirectX เป็น Vulkan นะครับซึ่งสามารถทำให้ตัวแอปพลิเคชันรันโปรแกรมนะครับที่พัฒนามาสำหรับ Windows ได้ในอุปกรณ์อื่นๆเช่นอุปกรณ์ Android นะครับก่อนจะเริ่มกันนะครับเราก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นเฉพาะระบบ Android เฉยๆนะครับผมแล้วแอป w i n l a t e r เนี่ยเขาก็พัฒนามาถึงตัวเวอร์ชันใหม่นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชัน8นะเวอร์ชัน 8.0 นะครับผมซึ่งก็ได้รับการอัปเดตมาให้เสถียรระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงว่ามันยังไม่สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆอะไรขนาดนั้นวันนี้เราก็เลยมาถือเป็นการบอกเล่าว่าถ้าใครอยากจะลองลงก็ลงได้นะครับอะไรคุณสมบัติของ w i n l a t e r นะครับคือ1เลยก็คือรันโปรแกรม Windows บน Android นั่นเองนะครับก็สามารถใช้งานโปรแกรม Microsoft Office ได้นะครับโปรแกรมออกแบบกราฟิกแล้วก็ซอฟต์แวร์อื่นได้นะครับสามารถเล่นเกม Windows บนมือถือได้นะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตัว Windows ตัวนี้มันยังไม่เสถียรมากนะครับดังนั้นเกมที่ใช้กราฟิกหนักๆเนี่ยมันก็ต้องอาจจะใช้มือถือที่ค่อนข้างแรงขึ้นนะครับ CPU กับ RAM ที่ใช้ก็ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะอย่างที่บอกครับมันเป็นระบบปฏิบัติการในระบบปฏิบัติการอีกทีดังนั้นการที่มันจะกินทรัพยากรเครื่องมันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับผมก็คือมันยังไม่สามารถทำงานกับพวกโปรแกรมแพลตฟอร์มอย่างพวก Steam Epic ได้นะครับถึงมันจะทำงานได้แต่ก็ยังไม่เคยมีช่องทำอะไรบ้างถึงมันจะทำงานได้นะครับแต่มันก็ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับดังนั้นผมก็เลยยังเอามาลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่ว่าก็จะมีการเล่นเกมให้ด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับผมมันซับซ้อนไหมนะครับก็บอกว่ามันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับมันก็ปกตินะผมว่ามันก็เป็นการลงAPK ธรรมดายังไงเรามาลองดูแล้วกันนะมาเริ่มกันเลยนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ winlater.org นะครับเราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้เนาะนะครับแล้วกดที่ดาวน์โหลดนะครับผมนะครับมันจะเข้าสู่ GitHub นะครับแล้วก็เราจะได้เห็นเวอร์ชันใหม่สุดเลยนะครับของ w i n l a t e r นั่นก็คือ 8.0 Revision 1 นะครับตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับที่เพิ่งปล่อยออกมาในเดือนSeptember 2024 นะครับก็มีคนใช้มากันเยอะแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับมันยังเป็นแอปพลิเคชันที่ยังพัฒนาอยู่นะครับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผมดังนั้นนะครับตัว Revision 1 ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างน่าพอใจระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาโหลดกันเลยนะครับกดโหลดที่ตรงนี้นะครับ w i n l a t e r 8.0 Revision 1.apk นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่โทรศัพท์กันนะครับนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โทรศัพท์นะครับเมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วนะครับเราก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะอันนี้นะครับผมใช้โปรแกรม Voice Link ในการอัดหน้าจอนะมันอาจจะความละเอียดไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่นะครับแต่อันนี้คือโทรศัพท์ตัว Mi 11 นะครับผมที่ใช้ Snapdragon 888 นะครับเมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันแล้วนะครับเราจะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้นะครับคือเขาก็จะมีคำว่า Container เกิดขึ้นมานะครับให้เรากดที่รูปบวกตรงนี้นะครับกดที่รูปบวกตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับอันนี้ผมทำไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะสอนไปเลยนะครับกดรูปบวกนะครับจะเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับแล้วก็เราสามารถตั้งชื่อตัวระบบปฏิบัติการของเราได้นะครับอย่างสมมุติผมตั้งชื่อว่า AA Gadget นะครับอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะคุณผู้ชมจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ตัวสกรีนไซส์นะครับนั่นคือความละเอียดหน้าจอหรือว่าอัตราส่วนหน้าจอนั่นเองนะครับเราสามารถเลือกได้นะให้มันเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับอย่างผมเลือกเป็นตัว1280นะครับคูณ720นะครับเป็นอัตราส่วน16:9นะครับซึ่งมันจะพอดีกับขนาดหน้าจอมือถือนะครับผมแล้วก็กราฟิก
driver นะครับผมให้มันเป็นตัวนี้นะครับผมเป็น Arduino นะครับซึ่งมันจะมี2อันก็คือ YGL กับ Turnip นะครับซึ่งอาจจะเป็น Universal กับ Arduino นะผมเลือกเป็น Arduino แล้วกันนะครับแล้วก็ DX Wrapper นะครับนั่นก็คือการจำลอง DirectX นั่นเองผมให้มันเป็น DXVK นะครับซึ่งพวกนี้เราสามารถปรับแต่งได้นะครับซึ่งเนี่ยมันจะมีเวอร์ชันของมันอยู่นะครับถ้าสมมติว่ามันไม่ลื่นนะเราค่อยมาที่หลังนะครับผมซึ่งตัวที่ผมเลือกเป็นเวอร์ชัน 24.3.0 นะครับแล้วก็ให้มันซิงค์ every frame เลยนะครับแล้วก็ DirectX เราให้มันเป็นค่า default นะครับไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะครับแล้วก็ตัว audio driver นะครับผมเลือกเป็น ALSA นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมี2ตัวมี Pulse Audio กับ ALSA แล้วก็เลือก ALSA ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ผมให้มันโชว์ FPS ด้วยในการตอนที่มันเปิดรันเกมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับด้านล่างตอนนี้นะครับในเวอร์ชัน 8.0 นะครับเขาก็จะมีตัว desktop มาให้ตั้งค่านะครับเป็นแบบค่าเริ่มต้นนะผมให้มันเป็นไลท์ไปแล้วกันนะครับยังไม่เป็นธีมดาร์กนะครับแล้วก็เป็น image ก็คือเป็นตัวภาพพื้นหลังหน้าจอนะผมก็ให้มันเป็นตัว default ไปนะครับแล้วก็มีการเลือกตัวนี้ครับ WINE 3D นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเลือก GPU นะครับผมว่านะครับมือถือของเราตอนนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ GTX 1.0 นะครับเพราะว่าตัวแรมของ GPU ที่ใช้ได้ก็แค่4 กิกนะครับดังนั้นก็ให้เลือกเป็น 1.0 ไปก็ได้ใครอยากเลือกต่างวันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าความลื่นมันจะเป็นยังไงแล้วกันนะฮะแล้วก็ตัว off side screen นะครับ render mode ผมเลือกเป็น FBO นะครับซึ่งมันจะมี back buffer กับ FBO ผมเลือก FBO ไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมเปิดมาเลยนะครับ enable CSMT นะครับผม command steam multi thread นะครับแล้วก็ enable stick shader matte นะครับผมตัวเมาส์ผมไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับมันก็จะมีการตั้งค่าอีกก็คือ win component นะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ตั้งเป็นค่า default native นะครับแล้วก็ตัว direct show ก็เลือกเป็น built in นะครับ built in อะไรนะครับ virtual c 2010นะครับผมเลือกเป็น native กันหมดเลยนะครับแล้วก็ environment available ตัวนี้ไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรนะครับสำหรับผมนะลองปรับดูนะผมลองปรับแล้วมันไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ Write ก็จะมี Write D กับ Write E นะครับซึ่ง Write D ผมจะเลือกเป็นตัวโฟลเดอร์ที่เป็นดาวน์โหลดในเครื่องไว้นะครับแล้วก็ Write E ก็จะเป็นตัว storage ที่อยู่ในแอป Data นั่นเองนะครับ Advanced นะครับ Box 64 preset นะครับผมเลือกเป็น Stability นะครับแล้วก็Startup Selection ผมเลือก Essential นะครับเป็น Only Essential Service นั่นเองนะครับ Windows ที่ใช้ก็เป็น Windows 10 นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับตรง Startup แต่ว่าผมให้มันเป็นอย่างนั้นไปแหละนะครับเป็น Essential ไปนะครับ Windows ก็สามารถเลือก Windows ได้นะครับผมเลือกเป็น Windows 10 เพราะว่า Windows 10 มันก็เป็น Windows ที่ผมชอบนะครับเนี่ยแล้วก็ Process Affinity นะครับผมก็ติ๊ก CPU แม่งทุกอันเลยนะครับ Process Affinity 32 bit app ผมก็ติ๊ก CPU ทุกอันเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเรากดตัวรันตัวนี้นะครับนี่นะครับเราจะเข้าสู่หน้าจอ Windows นะครับเป็นไงนี่ฮะเราเข้าสู่หน้าจอ Windows แล้วนะครับเหมือน Windows ทุกประการเลยนะเราสามารถลากเมาส์นะครับมากดเปิดคอมพิวเตอร์ได้ทำอะไรได้อย่างนี้นะฮะคือเนี่ยเป็นการจำลองตัว Windows นะครับเสร็จแล้วนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถเปิดเลขใช้งานแอปพลิเคชันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมกันดีกว่าว่าเขาจะได้สักกี่เฟรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่โทรศัพท์กันครับผมนะครับผมจากที่เซตติ้งกันนะครับเมื่อกี้นะครับเราก็คือจะมาเปิดกันนะครับว่าสามารถเล่นเกมได้ประมาณไหนนะครับตอนนี้ผมใช้ตัวมี 11 นะครับเป็นตัว Snapdragon 888 นะครับแล้วก็ต่อกับตัว BIS PD11 นะครับโดยการเชื่อมต่อแบบ Wireless Controller นะครับโดยการกดนะครับ B บวก Power นะครับผมเดี๋ยวจะเข้าตัวหน้า Windows กันเลยนะครับคือจริงๆแล้วเราสามารถหวังมันได้ไหมว่าจะเอามาเล่นจริงจังผมยังบอกได้แค่ตอนนี้ว่าอย่าเพิ่งไปจริงจังกับมันมากนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดู drive ต่างๆของเขาก่อนนะครับผมตัวนี้ก็จะมีตัว drive C ได้ D ได้ E ได้ F นะครับได้ D เนี่ยคือดาวน์โหลดนะครับที่เราเซตไว้นะครับผมซึ่งเกมที่ผมจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ3เกมนะครับ 3-4 เกมนะครับก็จะมีเกมแรกก็คือ Vanquish นะครับผมตัวซอฟต์แวร์นะครับตอนนี้เรายังไม่สามารถลงพวก Steam กับพวก Epic หรือว่าพวก Xbox Game Pass ได้นะครับดังนั้นนี่ครับเราจะต้องใช้ช่องทางธรรมชาตินะครับก็เวลาเราจะลงนะครับผมก็แนะนำให้ลงเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหลักของคุณก่อนแล้วค่อยดึงไฟล์ที่เซตอัพเสร็จแล้วเนี่ยเข้ามาในเครื่องมือถือนะครับถึงมันจะเปิดได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดVanquishกันนะครับVanquishก็จะเป็นไฟล์ exe ที่เราติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์เครื่องหลักแล้วนะครับแล้วก็ดึงไฟล์ทั้งหมดมานะครับผมนี่มันก็เปิดได้นะครับเฟรมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมทีนี้นะครับเราก็จะมาดูเฟรมกันว่าเฟรมที่เขาแสดงกับเกมที่มีกราฟิก
หนักๆแล้วก็มียูนิตเยอะๆเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ยอันนี้ Vanquish มาแล้วเห็นไหมฮะเรากด Start นะครับนี่นะครับผมเลือก Setting ตรงนี้นะครับให้เป็น Setting แบบ Low ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะกินสเปคขนาดไหนนะครับดังนั้นผมก็จะเลือกเป็น Low นะครับแล้วก็ Resolution จะเป็น 1028 นะครับคูณ720นะครับผมซึ่งเกมเขาก็ล็อกค่านี้ไว้จริงๆแหละนะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็เลือก preset setting เป็น low นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเข้ากันตอนนี้หน้าจอตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ40กว่าเฟรมนะ40กว่าเฟรมกับ50กว่าเฟรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ลองกด continue ไปเลยกับการทำงานกับจอย BSP ก็ทำงานได้ลื่นไหลนะครับผมก็คือเขาสามารถทำงานได้เลยนะครับนี่นะครับเฟรมที่ได้ตอนนี้นะครับไปอยู่ที่ประมาณ 8-10 เฟรมถามว่ามันแย่ไหมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกม Vanquish เนี่ยเป็นเกมที่มีกราฟิกค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ตัวยูนิตหรือว่าเอฟเฟกต์เขาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเฟรมที่มันได้ประมาณ10เฟรมเนี่ยมันก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าความจริงจังของแต่ละคนแล้วนะครับสำหรับตอนนี้มันเล่นได้ประมาณนี้นะครับอาจจะต้องเป็นเครื่องที่แรงกว่านี้นะครับถึงจะรันได้ค่อนข้างสมูทกว่านี้นะสำหรับผมว่า Snapdragon 888ก็ยังถือว่าอ่อนไปด้วยซ้ำนะครับใครที่มี Snapdragon 8 Gen 1 Gen 2นะครับหรือว่ารุ่นใหม่กว่านั้นนะครับก็ลองเทสดูแล้วกันนะครับเนี่ยตอนนี้Vanquishก็จะใช้เล่นได้ประมาณนี้นะครับ7-8 เฟรมนะครับถามว่าเล่นได้ไหมก็แล้วแต่คนแหละสำหรับเฟรมประมาณนี้นะแต่ผมว่าก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างดีนะครับที่เราสามารถเล่นเกมคอมพิวเตอร์ได้ในมือถือแล้วนะครับจำลองมาได้แล้วผมเห็นบางช่องนะเขาก็เล่นทุก GTA ได้นะครับแต่ก็เฟรมก็ดรอปเหมือนกันก็ถือว่าโอเคแล้วนะก็ไม่ได้แย่นะครับ10เฟรมประมาณ19-10 เฟรมนะครับมีขึ้นไป12-11บ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับสเปคแล้วกันผมลองปรับตั้งค่าหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละนะฮะลองขึ้นหุ่นยนต์กันบ้างนะฮะมาเนี่ย11เฟรมมีโดดไป11เฟรมเห็นไหมฮะก็เล่นได้นะผมว่ามันก็ไม่ลื่นแหละความจริงแล้วมันก็ไม่ลื่นแหละแต่ว่ามันก็ก็เล่นได้นะเล่นได้นะครับไม่ซีเรียสขำๆนะฮะลองระบบลองเครื่องมือถือของเราดูนะฮะโอเคนะครับสำหรับ Vanquish ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมว่าถามว่าโอเคไหมสำหรับผมก็ถือว่าก็ดีกว่าเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวเรามาดูเกมอื่นกันบ้างนะครับผมเกมที่จะเล่นต่อไปนะครับนั่นก็คือเกม Tunic นะครับ Tunic นี้ก็ลงไว้แล้วนะเอาละครับเรามาอยู่กับเกม Tunic นะครับผมโดยเฟรมเรทที่ได้นะครับจะอยู่ประมาณ20เฟรมนะอันนี้ผมถือว่าเล่นได้นะครับผมถือว่าค่อนข้างจะสอบผ่านสำหรับเกม Tunic นะครับเนี่ยผมถือว่าเล่นได้นะเกม Tunic นะนี่คือถือว่าโอเคเลยนะเกมที่มันไม่ใหญ่มากนะครับยูนิตไม่กินสเปคมากนะครับสำหรับ Villager ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับนี่นะอันนี้ Tunic นะนี่นะโอเคนะนี่นะครับไม่ต้องใช้สเปคอะไรเยอะนะครับนี่โดนอีกแล้วนี่เจ็บนี่ฮะนี่ผมว่ามันเล่นได้นะครับถ้าเป็นเกมที่กราฟิกหนักๆก็จะลำบากหน่อยผมว่าก็เป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างโอเคนะอีกหน่อยนะครับถ้ามีค่ายมือถือหรือว่าค่ายนักพัฒนาไหนครับเอาโปรแกรมแบบนี้ไปนะครับใช้งานนะครับปรับแต่งอะไรให้มันแบบเสถียรกว่านี้นะครับหรือว่าแบบลดการกินสเปคลงผมว่าอีกหน่อยตัวพวก ROG Ally อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นแล้วก็ได้เล่นมือถือของเราก็สามารถเล่นเกม PC ได้นะครับอันนี้ก็อยากจะให้พวกค่ายมือถือได้เห็นความสำคัญของพวกอิมูเลเตอร์พวกนี้นะผมว่าเป็นการพัฒนาที่ผู้บริโภคอาจจะต้องการมากกว่าที่จะทำอะไรที่แบบผู้บริโภคไม่ต้องการนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับตัวนี้ก็กับ Tunic ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นกันบ้างนะครับก็ไปดูเกมเบาๆแบบอื่นกันบ้างนะครับผมโอเคมาสู่หน้าจอ Windows แล้วนะครับเกมอย่างอื่นที่เราจะเล่นกันนะครับผมนอกจาก Tunic อีกแล้วนะครับก็จะเป็น Niso นะครับผมตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้ว Niso ถ้าเป็นในของ PC นะครับเขาจะไม่รับจอยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะมีวิธีการปรับเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราดูว่าปรับกันยังไงนะฮะ
นะครับวิธีการปรับตัวจอยนะครับเราเข้าไปที่ตัว Input Control ก่อนนะครับแล้วก็เลือกตัวนี้ครับเลือก Setting นะครับผมแล้วเราก็เลือกโปรไฟล์ก่อนนะครับโดยที่เราสามารถ Set New Profile ได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยผมจะเลือก Virtual Gamepad นะแล้วเราก็มาดูที่ตัว Wireless Controller Touchpad นะครับแล้วเราก็มาปรับ Setting นะครับผมสมมุติว่าถ้าเขารับแค่คีย์บอร์ดนะเราก็จะปรับตัว Wireless Controller เนี่ยให้กลายเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับอย่างเช่น D-pad up ผมจะเปิดเลือกเป็น W นะครับ D-pad down เป็น S นะครับอะไรอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็เซฟตัวโปรไฟล์ออกมานะครับแล้วเราก็สามารถเปิดตัวนี้ออกมาได้นี่เห็นไหมเราจะเห็นเกมแพดออกมานะครับซึ่งเกมแพดพวกนี้ก็คือตัวที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับโดยที่เราสามารถไฮตัวเกมแพดแบบนี้ได้นะครับเราสามารถไม่โชว์ก็ได้นะครับผมเรากดโอเคไปนะครับแต่ตัวนี้ก็คือจะกลายเป็นตัวเกมแพดที่เราเซตไว้นะครับโดยที่ตัวเกมแพดจะทำงานเหมือนคีย์บอร์ดของเรานั่นเองนะครับนะครับนี่ก็คือมาแล้วนะครับกับ Nice Zone นะครับก็เฟรมเรทก็อย่างที่เห็นนะครับประมาณ 13-16 เฟรมนะฮะเนี่ยก็ถือว่าก็ถ้าเล่นเกมแบบนี้ผมว่าเฟรมเรทประมาณนี้ก็เล่นได้นะครับอันนี้ก็เล่นได้นะครับ Nice Zone ประมาณ20 เฟรมได้อยู่นะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับเกมแบบกราฟิกไม่หนักมากนะฮะถ้าใครมีทริคในการปรับตัว Emulator Winlator ยังไงนะครับก็ลองมาแชร์กันละกันสำหรับผมได้ประมาณนี้นะครับประมาณ20 เฟรมก็ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมก็คิดว่าสำหรับผมว่ามันก็เล่นได้อยู่นะนะครับกลายเป็นว่าหลุดแล้วนะครับก็คือบางเกมนะครับมันก็จะหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าตัว Emulator เขายังไม่สมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกเกมนึงกันดีกว่านะครับเป็นเกมสุดท้ายที่ผมจะลองให้ดูแล้วนะครับก็คือจะเป็นเกมรีเมคนะครับเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานนี้เอง Legacy of Renzo นะครับผมตัวนี้ก็เล่นได้อยู่นะครับมี2 ภาคในนี้นะฮะตัวเกมเนี่ย full support ตัว wireless controller อย่าง BSPD 11นะครับโดยเฉพาะใน EMU นี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนี่นะครับอันนี้เกมนี้ได้ประมาณ60 เฟรมนะต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเราเลือกเกมดีๆนะครับมันก็จะได้เฟรมเรทที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับอย่างเกมเนี้ยเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ60-70 เฟรมนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเกมที่แบบว่าไม่ค่อยกินสเปคนะครับอย่างเกมนี้ก็60 เฟรมนะครับผมว่าอันนี้คือเล่นได้ฟินๆเลยถ้าจริงจังก็เล่นเกมแบบนี้ได้เลยนะครับก็ต้องไปดูเลือกเกมกันนะว่าจะลงเกมแบบไหนนะฮะเนี่ย70 เฟรมนะครับอยู่ด้วยความเป็นที่มันเป็นเกมเก่าด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เกมนี้เล่นได้นะครับโอเคไปกันต่อมีโดดสูงด้วยเกมนี้บินได้ด้วยเราลองมาสู้ศัตรูกันดูครับตอนนี้มียูนิตศัตรูออกมามันก็ไม่ได้เยอะเห็นไหมโอเคนะครับสำหรับเกมนี้เล่นได้สบายๆนะฮะโอเคนะครับก็เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าการใช้ Winlator มันมีข้อดียังไงนะครับแล้วก็มีข้อเสียยังไงนะครับผมนะครับการใช้ Winlator นะครับก็ตอนนี้ก็เป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างจะโอเคมาแล้วนะครับสำหรับ Emulator ที่สำหรับเกม PC หรือว่าใช้โปรแกรม PC นะครับในตัวมือถือนะครับแต่ทีนี้นะครับประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับตัวเครื่องของคุณเองนะครับถ้าใช้ CPU รุ่นแบบกลางๆจนถึง low นะครับหรือว่า entry level ต่างๆนะครับอาจจะได้ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณมี Snapdragon 8 Gen 1 Gen 2 อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะรันได้ดีกว่า Snapdragon 888 นะครับแต่ว่า
ขั้นต่ำที่ผมคิดว่าควรจะมีเลยคือ Snapdragon Series 8 นะครับ 855 888 865 อะไรอย่างเงี้ยนะครับควรจะมีตั้งแต่ Series 8 นั้นขึ้นมานะครับผมแล้วก็การตั้งค่าของ Violator นะครับก็ค่อนข้างจะไม่เหมาะกับมือใหม่มากนักนะครับเพราะว่ามันจะมีการตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของ CPU เกี่ยวกับเรื่องการ์ดจอด้วยดังนั้นก็ศึกษาก่อนที่จะโหลดมาเล่นละกันนะครับผมแล้วก็โปรแกรมที่ซับซ้อนมากๆนะครับอย่างเช่นตัวพวกธีมพวกอีพิกเกมพวกอะไรพวกนี้ที่อยากในกรณีที่เราอยากเล่นของแท้นะครับก็ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมก็อาจจะต้องรอให้เขาพัฒนามากขึ้นกว่านี้แล้วก็ถ้ามีข่าวอะไรผมจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับก็สรุปเลยนะครับว่า Violator เนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับสำหรับการนำตัวเกม PC นะครับมาเล่นบนระบบมือถือ Android นะครับแต่ก็ยังเฉพาะเกมแล้วก็ยังประสิทธิภาพยังไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับก็ดูแล้วกันนะครับว่าใครที่อยากจะมาลองโหลดมาลองเล่นก็เข้าไปที่ violator.org มาเล่นกันละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของปี 2025 เนาะนะครับขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมละกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ทาง Engadget นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คลิปใหม่ๆเนาะส่วนวันนี้เองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.